นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันในการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการ reaction นะครับผมข้ามฟ้าเคียงเธอ EP ที่ 9 นะวันนี้เปลี่ยนแปลงสถานที่นิดนึงนะไปทำงานต่างจังหวัดแต่เธอเข้าใจไหมว่าฉันกลัวจะไม่ได้ดูฉันกลัวจะดูทันไม่ทันพวกเธอฉันเลยแบกโน้ตบุ๊กเอามาด้วยเอามา reaction ด้วยเธอดูความของฉันสิตอนแรกกะว่ามาต่างจังหวัด2 วันเสาร์อาทิตย์นะจะแบบว่าไม่เอามาแล้วนะกะว่าจะเดี๋ยววันเสาร์ทำงานวันอาทิตย์พักผ่อนสรุปก็คือในเมื่อวันเสาร์ทำงานแล้วก็ reaction ไปเลยสิจ๊ะเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยพักผ่อนเนาะ งั้นเดี๋ยวมาดูต่อกันดีกว่าเขาบอกกับข้าวฟ้าเคียงเธอ EP ที่ 9 ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะวันนี้อาจจะหน้าดำสักนิดนึงนะไม่เป็นไรนะบรรยากาศมันเป็นเปรย์หนึ่งไฟมันไม่พอนะผมไม่ได้เตรียมไฟมามันแบบแบกขึ้นเครื่องมาไม่ไหวนะครับผมได้แค่โน้ตบุ๊กมาก็กับกล้องมาเนี่ยก็บุญแล้วก็ได้ไมค์มาอีก2 ตัว งั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับผมกับข้าวฟ้าเคียงเธอครับผม EP ที่ 9 ไปเลยก็ชวนไปเยี่ยมบ้านเกิดของเขาที่มีนานครินทร์เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านมาเยือนมีนานครินทร์ของเราในครั้งนี้สิ่งที่ฉันไม่ลืมคือสิ่งนี้จ้ะอย่างนี้อยากแยกไปหาเพื่อนไหมยาดมมันต้องมาเดี๋ยวเผื่อมันเป็นอะไรขึ้นมามันต้องใช้มันต้องฉุกเฉินจะต้องมีคนอีกคนที่เป็นแบบพ่อแล้วก็พี่จูนแต่นินก็อยากอยู่ข้างประชาชนเรามาช่วยกันร้องเพลงให้สุดเสียงให้เสียงของพวกเราส่งไปถึงพวกข้างบนอัศวะเทวาทินจงใจฆ่าประชาชนอย่าไปทำเขา อัศวะเทวาทินจงใจฆ่าประชาชนอัศวะเทวาทินทำคนตายชีวิตกำลังจะฆ่าหยุดอย่าทำเขาอย่าทำเขาเฮ้ยใช้กำลังไม่ได้คณินหลานคณินหลานโอเคไหมลุงต้องขอโทษด้วยสำหรับเรื่องในวันนี้ เรื่องวันนี้คงทำให้หลานเสียขวัญแต่ลุงให้คนไปจัดการกับไอ้คนที่มันก่อเหตุไม่สงบในวันนี้ละจัดการใช่
เอาตัวมันมาลงโทษจำคุกตลอดชีวิต โทษฐานที่มันทำร้ายท่านชายกนิน แต่เขาไม่ได้ทำอะไรกันหม่อมเลยนะพะยะค่ะพวกเราต่างหากที่ทำเขาเกินกว่าเหตุ เขาเกือบขาดอากาศหายใจตายแล้วด้วยซ้ำกระหม่อมแค่อยากทราบว่า สิ่งที่ประชาชนพูดเป็นจริงหรือไม่อัศวะเทวาทินจงใจปล่อยให้ประชาชนตายหรือพะยะค่ะ ไม่หรอก มันเป็นความผิดของลุงเองที่หละหลวมอาสวะเทวาทินกับหลานไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เราเลิกคุยเรื่องนี้กันดีกว่า นี่ ลุงเตรียมของขวัญเอาไว้ให้ หวังว่าหลานจะชอบ เปิดดูสิ ทำไมฉันไม่เคยไว้ใจองค์องค์ไม่เคยไว้ใจเขาเลยวะมีนานครินทร์เนี่ยเหมือนมีความลับเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละอสวะเทว ไข่ ทิ มุ น กสีด ทำให้คนตายโอ้โหส ำ ว จะ ย ช่วย มาก ปกป้องคุ้มครอง และเสริมความแข็งแกร่งให้กับผู้ที่ครอบครอง นี่เป็นขนมพื้นเมืองของที่นี่ ลุงเตรียมเอาไว้ให้หลานโดยเฉพาะ ลองชิมดูสิ นี่มันคือขนมต้มจ้ะขนมโคขนมต้มจ้ะอร่อยมากเลยพะยะค่ะ แต่กระหม่อมรู้สึกอ่อนเพลียเล็กน้อย ขอตัวไปพักก่อนนะพะยะค่ะ ลุงเข้าใจ เชิญหลานไปพักผ่อนได้เลย เหตุการณ์นี้สร้างผลกระทบให้กับอสวเทวาทินเป็นอย่างมากนะเจ้าชายประสิทธิ์ กระหม่อมทราบพะยะค่ะ ตอนนี้ก็ได้จัดการตัวผู้ก่อเหตุและเร่งปิดข่าวทุกช่องทาง มีแค่ทางโซเชียลเท่านั้นที่ไม่สามารถควบคุมได้พะยะค่ะ คณินหลานเราเป็นยังไงบ้าง หลานคณินดูขวัญเสียเล็กน้อย ตอนนี้ไปพักผ่อนแล้วพะยะค่ะ ดูแลให้ดีนะอย่าให้มีอะไรเกิดขึ้น ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะพิจารณางบวิจัยใหม่หมด เราหวังว่าเจ้าชายประสิทธิ์เขาจะไม่ผิดคำพูดกับเรา น้อมรับด้วยเกล้าวพะยะค่ะ เนี่ยมันมีความไปมันอยู่กันด้วยผลประโยชน์นะมันไม่ได้ช่วยเหลือกันจริงๆหรือรักกันจริงๆนะได้ยังไงอะจะให้นินอยู่ในวังเฉยๆ เล่นแต่งตัว ฟันดาบ ยิงธนูไปวันๆทั้งๆที่ข้างนอกนั่นมีคนเดือดร้อนล้มตายได้ยังไง ไม่ใช่นะหรอกนิน ทางเจ้าชายวสินทร์ก็คงหาทางรับมืออยู่แล้ว หน้าที่ของเจ้าเมืองก็ต้องรักษาบ้านเมืองให้สงบสุข หน้าที่ของนิน ก็คือเข้าแข่งขันในงานราชประเพณีต่อไปเรื่องอื่นๆนินคงต้องระวังตัวให้มากขึ้น เจ้าชายวสินทร์เองก็น่าสงสัยเหมือนกัน นินน่าจะเชื่อพี่รันพูดถูกทุกอย่าง ใครๆก็ทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น อย่าไว้ใจใครดีที่สุด ในเกมชิงอำนาจเราไม่มีทางรู้หรอกว่าใครจะอยู่ฝ่ายนั้น นอกจากตัวนินแล้ว อย่าเชื่อใจคนอื่นเกินไป แม้แต่พี่ด้วยหรือเปล่า แม้แต่พี่ โอ้
ทำไมพี่รันพูดแบบนี้ ถ้าพี่รันยังเชื่อใจไม่ได้ แล้วนินจะเหลือใครอีก พี่พูดไปเอง คือ เข้าใจละถ้าสักวันพี่ต้องเลือกระหว่างนินกับหน้าที่ พี่ก็คงไม่เลือกนินใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้นนินถ้าวันนี้พี่พลาดไป แล้วเกิดว่านินเป็นอะไรขึ้นมา พี่จะอยู่ยังไง นินมั่นใจได้ยังไง ว่าพี่จะปกป้องนินได้ทุกครั้ง อันนี้คือ พี่ยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย เป็นห่วง ก็บอกว่าเป็นห่วง ยอมรับมาเถอะว่าพี่เป็นห่วงนิน มันไม่ยากหรอก พี่เป็นห่วงนินมาก เพราะฉะนั้น อย่าพาตัวเองไปในพื้นที่เสี่ยงอีก เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว เรื่องหน้าที่นั้นก็เข้าใจแล้วเหมือนกัน แต่พี่รันก็อย่าใจร้ายกับนินแบบเมื่อกี้อีกนะ พี่รันไม่ใจร้ายกับพี่หรอก นับด้วยก้าวพยายาม โอ้ยเนี่ยมันจะไม่ออกข่าวออกสื่อได้ยังไงเนี่ยมันทำนั่งกันอยู่ริมทะเลแบบนี้จะมีคนเห็นไหมอะไรชาคลี จะเอาไปไหนอะชาครี มีข่าวเรื่องวันนี้ใช่ไหม ขอดูหน่อย ให้ดูไม่ ชา ได้ ครี ให้ดูไม่ได้ เอามาให้เราดู เดี๋ยวจะจิตตก ไม่เห็นในนี้ก็เห็นในมือถืออยู่ดีปะโอ้โห Say no to the mind Say no to the mind Say no to the mind ได้บรรลุว่าเราทำร้ายประชาชนอีก พี่รันโดนว่าเพราะนินเลยอะนินขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษพี่หรอก พี่แค่ทำในสิ่งที่ต้องท กระหม่อมว่าไม่ต้องอ่านต่อแล้วพี่ค่ะ กระหม่อม ทำไมถึงไม่อยากให้เราอ่าน มันมีอะไรกันแน่ Racing Forever อะไร เสียงประชาชนจะดังแค่ไหน ลูกหลานตายเพราะฝุ่นหมอก เรื่องที่เขาบอกกันเรื่องเหมืองนี่เรื่องจริงใช่ไหม มีคนตายเพราะอาสวะเทวาทินจริงๆเหรอ ไม่ตอบแปลว่าจริงใช่ไหมพี่รัน และเข้ากับตีพอดีนะทำเหมืองที่ต่างประเทศแล้วก็ลงมาที่แม่น้ำกบบ้านเรา เข้าใจแล้ว เข้ากับตีมมาก แม้แต่อาสวะเทวาทินเองนินก็ไว้ใจไม่ได้จริงๆ
ก็คือถ้ายืนข้างประชาชนตอนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลย ตามสืบเรื่องนี้ให้ที กูอยากรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง และขอประวัติคนในคลิปที่ปองร้ายท่านชายคณินมาให้ด้วย ครับคุณองครักษ์ ไม่ตลก มีอีกเรื่องหนึ่งมึงอ่านจดหมายที่กูส่งไปให้ยัง กูว่าอาจจะแค่จดหมายปั่นทำมาเบี่ยงเบนความสนใจมึงหรือเปล่า ก็อาจจะใช่ แต่สืบไว้ก่อนก็ดีกว่าไม่ใช่หรอ ลองหาดูว่าใครเป็นคนท ได้ ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะติดต่อไป ลืมบอกเลย ำแค่นี้ก่อนนะมึง ลืมบอกเลยคืออะไร เจอตัวทัดนายนั้นหรือเปล่า มินไม่สบายใจเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แค่มาออนพี่อะแหละให้พี่รู้ผลได้ผลหน่อยเป็นน้องแมว ขอบใจมากนะหมอ ก็ผมทุลาพระยาค่ะ เสด็จปู่ทรงเป็นอย่างไรบ้างพระยาค่ะ ดีขึ้นมากแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกก็แต่หลานนั่นแหละบาดเจ็บที่ไหนบ้างหรือเปล่า หลานไม่เป็นไรพระยาค่ะ ขอพระทัยเสด็จปู่ที่เป็นห่วง มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น หลานเองก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง มันอันตราย คราวหน้าอย่าได้ทำอะไรแบบนี้อีก หลานมีเรื่องอยากถามเสด็จปู่ เรื่องที่ประชาชนพูดถึงในขบวนประท้วง เกี่ยวกับอาสวะเทวาทิน กล่าวร้ายป้ายสีอสวเทวทินโดยไร้ซึ่งหลักฐาน มันมีคุณค่าอะไร ที่ทำให้ต้องน่าสนใจเหลือเกินนี่ หากไม่มีหลักฐาน แล้วประชาชนจะกล่าวหาเราเพื่อเหตุใดพระยะค่ะ มันเป็นการเมือง เรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นสลับซับซ้อน อย่าได้ไปใส่ใจมัน ไปทำงานของหลานให้ดีซะก่อนเถิด ถ้าเสด็จปู่ว่าเช่นนั้น หลานก็เข้าใจแล้วพระยะค่ะ เหมือนฟังผู้ใหญ่บ้านเบิร์นี้พูดกับเด็กๆ เสด็จ เลยอะ ปู่ทรงพักผ่อนเถิด หลานไม่รบกวนแล้ว เรื่องการเมืองเป็นเรื่องซับซ้อนของผู้ใหญ่เด็กๆไม่ต้องมายุ่งหรอกไปทำของตัวเองไป ฉะนั้นอยู่ก่อน นั่งลงชานี่มันช่างหอมหวนทำให้นึกถึงวันเก่าๆ ได้ดีที่สุด รสชาติเกรย์เนี่ยมันช่างเข้มข้นสมแล้วที่ปู่ให้หลานไปนำมาจากอังกฤษ แต่ฉะนั้นบางครั้งมันก็มีเรื่องไร้สาระที่เข้ามากวนใจปู่มันก็เลยทำให้ชานี้รสชาติของมันนั้นหายไปเป็นอย่างมากปู่อยากจะให้หลานไปสืบหาต้นเหตุเพื่อที่ว่าเราจะได้ตัดไฟก่อนต้มลมและก็เป็นเหมือนเช่นเคย ขอให้เป็นความลับ อย่าได้แพร่งพรายให้ใครได้รู้ กลับด้วยก้าวพระยะค่ะ สืบหาต้นเหตุที่ทำร้ายคณินและใส่ร้ายป้ายสีคณิน ท่านชายคณิน ตอนนี้เจ้าชายคาวิน มารอพบท่านชายคณินอยู่ที่วังพระยะค่ะ เขาขึ้นมาเหรอ เชิญเสด็จทางนี้พระยะค่ะ
เราเห็นข่าวที่จตุรัสมีนานครินทร์แล้วเรารู้สึกไม่สบายใจอะท่านชายเป็นยังไงบ้าง ขอบคุณที่เป็นห่วง แต่เราไม่เป็นไร ที่น่าเป็นห่วงคือประชาชนต่างหาก แต่เรารู้สึกไม่ดีอะที่ช่วยอะไรท่านชายไม่ได้เลย เจ้าชายคาวินไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย เจ้าชายคาวินรู้จักกับเจด้วยเหรอ เขาเรียนที่มอร์เฟียสด้วยนี่สนิทกันไหม ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสนิทได้ไหมอะท่านชายมีอะไรกับเจเหรอ เปล่าหรอก คือเราแค่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมมากกว่านี้อะคิดว่าเจ้าชายคาวินน่าจะสนิทกับเจเผื่อจะพอคุยกันได้ มีเรื่องอะไรที่เรารู้ไม่ได้ใช่ไหม ก็ไม่เชิงแบบนั้นหรอก เรามีเรื่องรู้สึกผิดกับเจอะ รู้สึกผิดเหรอ เราปกปิดเจว่าเราเป็นเจ้าชาย เราไม่รู้จะบอกเขายังไง ไม่มีจังหวะดีๆเลย ถ้าไม่มีโอกาส ก็สร้างขึ้นมาเลย เราว่าระดับเจ้าชายคาวินน่ะจัดการได้อยู่แล้ว แล้วก็สร้างเหตุการณ์เจ้าชายของเราขึ้นมา เรื่องแบบเนี้ยปล่อยให้คนที่เรารู้สึกพิเศษด้วยรู้จากคนอื่นไม่ดีหรอก จริง จริง รู้สึกพิเศษ ก็ถ้าไม่รู้สึกพิเศษ ก็คงไม่เก็บมาคิดมากเลยใช่ไหม แถวโรงแรมชั้นนี้ทั้งเสียงเครื่องบิน เสียงรถตำรวจ เสียงรถพยาบาล เสียงผับบาร์ข้าง เจ ผมขอคุยด้วยได้ไหม ผมขอโทษที่ไม่ได้ไปตามนัด แล้วก็ติดต่อไม่ได้ คือผมอะไร ผมติดธุระกระทันหันอะ ธุระแต่ธุระมันด่วนมากจนบอกกันก่อนไม่ได้เลยเหรอ ๆ ฉันก็อยากรู้ธุระอะไรเธอถึงหายไป ฉันไม่ไว้ใจเธอนะตอนแรก อ๋อ แม่เตือนมาให้ระวังตัวนะลูก ว่ามีข่าวลูก ไปเห็นว่าลูกมีความสัมพันธ์กับเจเนาะเดี๋ยวเป็นข่าวอีก ถึงบ้านหรือยัง ถึงแล้วครับ ดีใจนะ ที่ได้ไปเที่ยวกับเจวันเนี้ย เจ เรื่องพรุ่งเนี้ย อ๋อ ลืมเลย ยังไม่ได้ส่งโลให้ใช่ปะงั้นแป๊บนึงนะ คือ มีอะไรหรือเปล่า เปล่าอะผมรู้ว่าผมผิด ผมขอโทษ แต่ผมรู้สึกดีกับคุณมาก คำนี้หมายความว่าอะไร ๆ ถ้าทำให้เรื่องของเราสองคนชัดเจนขึ้น คุณจะว่าอะไรไหม คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงโกรธคุณขนาดเนี้ย เพราะผมผิดคำพูดกับคุณ จู่ๆคุณก็หายไปเลยอะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง จะให้ผมทำยังไง ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นนะคุณไม่คิดว่า ผมจะเป็นห่วงคุณบ้างเหรอ บ้างเหรอเฮ้ยเอา ผ ละ มขอโทษที่ผมหายไป แล้วมีอะไรไม่บอกคุณ จากนี้ผมจะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นอีก ตายแล้วนี่คือบอกรักนะ ผมสัญญา เธอพ่อเธอเตือนอยู่ไม่ใช่เหรอว่าอย่ายก สัญ เลิก ญาแล้วนะ เธอจะมีความสัมพันธ์กับประชาชนรัษฎรนะมาคู่นี้บ้าง ถ้าเธอชนะเราได้อะคืนนี้เรามีรางวัลให้ อยากได้ เราจะมาทำให้กระหม่อมแบบนี้ไม่ได้นะเพ่ค่ะเพราะว่ากระหม่อมอ่ะชนะฝ่าบาทแน่ อยากได้รางวัลขนาดนั้นเลย อุ๊ย อุ๊ย โอบาทตอนนี้เพ่ค่ะโอบาทเป็นอะไรไปเพ่ค่ะตอนนี้ไปแล้วเพ่ค่ะพี่ไป อุ๊ยจะโดนยิงไหมอ่ะ อุ๊ย ลูกเพ่ค่ะ ตายแล้ว โอ๊ย ใครมาช่วย ขอประทานอภัยที่พวกกระหม่อมมาช้าเพ่ค่ะฝ่าบาท เป็นไรเปล่า ไปตามตัวมันมาให้ได้ พะยะค่ะ ใครส่งมาอีกล่ะ ขอโทษนะ เธอต้องมาเจ็บตัวเพราะเราอีกแล้ว กระหม่อมไม่เป็นไรพะยะค่ะ ดีแล้วพะยะค่ะที่เป็นกระหม่อม เพราะว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับฟาบาท กระหม่อมก็โดนตีอก ระ ยู่ หม่อม ดี คงต้องรู้สึกผิดไปชั่วชีวิต กระหม่อมจะโดนพ่อฟาบาทเคี่ยนแน่ มันไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่ครั้งนี้เราไม่ปล่อยไว้แน่ ใครมันกล้าคิดจะมาทำร้ายเราและคนของเรา มันต้องได้รับโทษ ปล่อยกูปล่อย ท่านชายมาช่วยกระหม่อมด้วย ใครส่งมึงมา กระหม่อมได้รับคำสั่งจากองค์เจ้ามหาชีวิต ๆหืม ให้แต่มาคอยดูท่านชายอยู่ห่างๆพะยะค่ะ จะให้ไว้ใจคนอย่างมึงได้ยังไง นี่แกเป็นไรหรือเปล่า เป็นโชคดีของกระหม่อมที่ไม่เป็นอะไร แต่คนของกระหม่อมเพทายได้รับบาดเจ็บพะยะค่ะ ไม่เป็นไรก็ดีแหละ และใครมันกล้ารอบทำร้ายแก กระหม่อมคิดว่ามีแค่2 ตระกูลที่จะยินดีหากลูกเป็นอะไรไป ไม่ทวิตเมธาก็ อัศวะเทวาทิน องครักษ์ของกระหม่อมจับชายคนหนึ่งมาได้ ชายคนนั้นอ้างว่าเป็นคนของเจ้ามหาชีวิต ไอ้เท่ามันกำลังป่วยอยู่พอดี คงจะต้องไปเยี่ยมมันสักหน่อย แล้วเจอกัน
จิ๋วก่อน เตรียมขบวนให้พร้อมภายใน10 นาที พะยะค่ะ เสด็จพ่อ ลูกมีเรื่องจะปรึกษา ลูกคิดว่าเราควรจะเจรจากับคนงานเมืองแล้วก็ประชาชนที่เรียกร้องให้ชัดเจนน่าจะดีกว่านะพะยะค่ะ ถึงตาเจ้าเดินแล้วจะเล่นต่อหรือไม่ พ่อร้ายเกินอ่ะ เสด็จพ่อ ทาเลน เจ้ากำลังคิดทำสิ่งที่มันไม่จำเป็นอยู่ ถ้าหากเราไม่รับฟัง เราจะทราบได้อย่างไรว่า พวกเขาต้องการสิ่งใด เอมิลียังต้องการรายได้จากเหมืองอีกมาก ถ้าไม่อยากเห็นเอมิลีต้องเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจทำตามที่เราบอก จะเล่นต่ออีกหรือไม่ ถ้าไม่เล่นแล้วจะอยู่ต่อไปอีกทำไมกัน แต่ชายราชตากไม่น่าลำบากมาเยี่ยมเราถึงที่นี่เลยนะ เราหายดีแล้ว ไม่ลำบากพะยะค่ะ ว่าแต่พระองค์ทรงหายดีแน่เลยพะยะค่ะ มันก็เป็นปกติธรรมดาของคนสูงอายุนะ ไม่มีอะไรต้องห่วง แล้วหลานล่ะปู่ได้ข่าวว่าถูกทำร้ายแล้ว กระหม่อมได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพะยะค่ะ ได้พบคนที่เสด็จปู่ส่งมาดูแลแล้ว ขอพระทัยมากพะยะค่ะ ถ้าอย่างนั้นปู่ก็หายห่วงแล้วนะ น่าเสียดายที่กระหม่อมยังจับคนร้ายไม่ได้พะยะค่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ปู่จะให้คนไปสืบให้ ขอพระทัยพะยะค่ะ แต่ฝ่าบาททรงคิดออกไหมพะยะค่ะ ว่าเป็นฝีมือผู้ใด เจ้าชายรัชตามีความหมายอะไรแฝงอยู่ในคำถามบ้างหรือไม่นะ แรงมาก ถามตอบด้วยคำถาม ไม่มีความหมายแฝงอยู่พะยะค่ะเพียงแต่อยากรู้ก็เท่านั้นเอง มันเหมือนกับว่าถ้าเธอสงสัยฉัน ก็เหมือนกับเธอกำลังเป็นปฏิปักษ์กับประเทศหรอ เข้ามา ยังหาตัวคนร้ายไม่เจอเลยพะยะค่ะ เกรงว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะ ถึงตอนนั้นมันก็โดนฆ่าปิดปากไปแล้ว เสด็จพ่อ ในเมื่อเราก็รู้ดีอะว่ามันเป็นฝีมือของไอ้พวกอาสวะเทวทินทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้เลย นี่เราต้องรอต่อไปแบบนี้เหรอ แกคิดว่าไม่มีหลักฐานเนี่ย จะเล่นงานพวกมันได้งั้นเหรอ แกอย่าลืมสิว่าใครอยู่เบื้องหลังอาสวะเทวทิน ก็คือองค์เจ้ามหา และ ชี เท่า วิต ที่ฉันได้คุยกับไอ้เท่านั้นนะมันก็ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธอะไร มันคงคิดว่ามีอำนาจล้นมือ จะทำอะไรก็ได้ ท่านชาย เข้าวันทมเลยหรือไม่พะยะค่ะ เดี๋ยวก็นอนแล้วแหละ ตามข่าว ฝุ่นจากการทำเหมืองคือเรื่องจริง ส่งผลทำให้คนเป็นมะเร็งปอดเพิ่มขึ้น
ไหนว่าจะเสด็จเข้าบรรทม ดูอะไรอยู่หรือพี่ค่ะ ก็เรื่องเหมืองอะ จากปากคำนะคะของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าตัวเด็กคนนี้ค่ะต้องการนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วยังบอกอีกด้วยนะคะว่าแม่ของเธอนั้นได้รับผลกระทบจากการทำงานที่เหมืองแห่งนี้ค่ะบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรคงต้องรอคำชี้แจงออกมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแม่เห็นหน้ามั้ยเอาวะเอาไปทำไมผู้ชุมนุมบางส่วน เคยทำงานในเหมืองของอัศวะเทวาทินจริง ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ขยายขอบเขตมากขึ้นทำให้ทั้งคนงานและนักศึกษาเข้าร่วมจากทุกเมืองพะยะค่ะ เรื่องแบบนี้มันขยายไปรวดเร็วเหมือนกับไฟลามทุ่ง จากความคิดเห็นของกระหม่อม เสรีภาพของประชาชนไม่อาจควบคุมได้พะยะค่ะ ยิ่งควบคุม ก็มีแต่จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายมากขึ้นพะยะค่ะ สอนเสด็จปู่ได้ดี ท่านชายคณินอย่าทำอย่างนี้เลยพี่ค่ะ ท่านชาย ขออภัยที่รบกวนเวลาส่วนตัวพะยะค่ะเสด็จปู่ เขามีอะไรรีบร้อนมากนักเหรือได้เข้ามาหาปู่อย่างเงี้ย หลานมีบางอย่างอยากจะขออนุญาต หลานอยากไปศึกษาเรื่องการทำเหมืองที่อัศวะเทวาทินพะยะค่ะ เรื่องนี้ปู่คิดว่าให้มันจบการแข่งขันราชประเพณีไม่ดีกว่าเหรอ แต่จากการประท้วงที่เกิดขึ้น หลานคิดว่าเราจำเป็นต้องปรับปรุงการทำเหมืองของอัศวะเทวาทินนะพะยะค่ะ เรื่องการกล่าวหาว่าร้ายอะไรพวกนั้นมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือนะปู่เห็นเหมืองมานานแล้วก็เห็นเขาบริหารมาดีอยู่ตลอดทารินเองก็ดูแลคนงานแบบที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว แต่หลานคิดว่าบางทีข่าวลืออาจมีมูลความจริง เจ้าเป็นอัศวะเทวาทินนะคันนี้ถ้าเจ้าไม่เชื่อไม่ไว้วางใจสายเลือดเดียวกันอย่างพ่อเจ้างั้นเหรอก ระหม่อมเพียงต้องการตรวจสอบความจริงให้แน่ชัด เห็นว่าไม่มีอะไรต้องตรวจสอบอีกแล้ว ถ้ามีคนว่าร้ายเรา จุดพูดนะคันนี้ แล้วเราไม่พยายามหาความจริงหรือพิสูจน์อะไรเลย คณิน ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเหมือน สิ่งที่คนเขาพูดกันเป็นความจริงไม่ใช่หรือพะยะค่ะ คันนี้ออกไป อันหนิงเล่นดีมากโอ้ยคนลุก ทนฟังความจริงไม่ได้หรือพะยะค่ะ อุ้ยแรงมากค่ะ ออกไป สมเป็นเด็กเจนแซด ปู่ไม่อยากเห็นหน้าเจ้าแล้วตอน โอ้ย ไป ไป ฟาบาท เราหนีมาสงบสติอารมณ์อยู่คนเดียวแล้วอะถ้าจะตามมาว่ากันอะเอาไว้ก่อนได้ไหม ท่านชายทรงทราบดีอยู่แล้วว่าไม่ควรทำให้องค์เจ้าแห่งชีวิตกลิ้ว แต่ก็ยังทำขอทราบเหตุผลได้ไหมพะยะค่ะ อยากรู้ความจริง เราอยู่เฉยๆแล้วปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้อะ ปัญหาเรื่องเหมืองและสภาพอากาศ ไม่ใช่เป็นปัญหาที่อยากแก้เราแก้ได้เลย อย่าพูดเหมือนเสด็จปู่สิ คือแค่ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่อะเรายังไม่รู้เลยอะ ถ้านันอยากจะรู้เดี๋ยวพี่จะหาคำตอบมาให้ โอ้ยไม่ต้องมาข้างหูแบบนี้หรอกมันแบบ
มันดูรักเกินนี่กอดได้ก่อนแล้วนะเนี่ยจับไม่ได้แล้วเขียนว่าเป็นใครที่ส่งมามึงเป็นคนของใคร พูด มึงคิดว่ามีสิทธิ์ต่อรองนะเก็บมัน เจ้ามหาชีวิต เป็นคำสั่งของเจ้ามหาชีวิต โกรธขึ้นมาเลยลูก ทะเลาะกับเสด็จปู่มานิดหน่อยพะยะค่ะ เสด็จปู่เพิ่งหายดีได้ไม่นาน อย่าไปขัดแย้งกับพระองค์เลยนะลูก พะยะค่ะเสด็จพ่อ พ่อจะมาบอกลูกว่า พ่อจะกลับอัศวเทวาทิตแล้วและอีกไม่นานก็จะมีงานใหญ่ด้วย งานอะไรหรือพะยะค่ะ สลันไม่ได้เล่าให้กนินฟังเหรอ ขออภัยกระหม่อมอาจจะสอนไม่ดีพอ ท่านชายจึงจำไม่ได้พะยะค่ะ สอบไปแล้วด้วยนะ มีความเหน็บเจ้าชายเบาๆให้คุณพ่อฟัง นี่ตกลง มันเป็นงานแห่โคมไฟของหัวเมืองของเรา ถือเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานานแล้ว ลูกสนใจอยากจะไปเที่ยวชมงานไหม สนใจพะยะค่ะ เบี่ยงเบนประเด็นความสนใจเหมือนไปก่อน แต่ไปได้ไหมนะ ก็ต้องซ้อมให้เก่งก่อนถึงจะให้ไปได้ นินแก้เรื่องขยับไหล่แล้วนี่ ใช่ แต่นินต้องฝึกให้ชินอ่ะ ดีแล้ว ซ้อมบ่อยๆร่างกายจะได้จ พี่รันเคยไปงานแห่โคมไฟไหมอ่ะ ำเคย ตอนเด็กๆ ตั้งแต่แม่พี่เสียไป ก็ไม่ได้กลับไปอัศวเทวทินอีกเลย ตายแล้ว อาทิตย์หน้า งั้นครั้งเนี้ย เราไปสร้างความทรงจำใหม่ๆที่นั่นด้วยกันนะ ชาคีฉันเข้าใจ นิน เธ สัญ อ ญา ว่าตอนอยู่ที่นั่นนินก็จะตั้งใจซ้อม สอบอะไรก่อน นินสาบานเลย สาบานเลย
ข้างหลังไขว้นิ้วอุ้ยมาแล้วทัดด้านในมีคนเห็นแล้วพี่ คุณคิดหรือว่าจะหนีจากอำนาจขององค์เจ้ามหาชีวิตคนคุณทัพตะไหนตามพวกเรามา คนละพวกกันด้วย ไปไหนกันครับพี่ชาย จะเดินผ่านทางนี้คิดดีๆนะครับ ลืมมามองกล้องด้วยสิ อยากดังไหมมา เดี๋ยวผมพาพี่เข้าไปเอง ไปครับ นี่ครับ โอเค ปลอดภัยแล้วครับ คุณเป็นใคร มาช่วยผมไว้ทำไม ผมเวทิตครับ เพื่อนชลัน ที่คุณบอกว่าชลันเนี่ย ให้ตามตัวผม หมายความว่ายังไง มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ ก็แค่ชลันมันส่งผมมาให้ดูแลคุณเฉยๆครับ ไม่เป็นไรนะ ผมดูแลตัวเองได้ ผมมีงานต้องทำอีกเยอะ เกือบตายเลยนะครับเมื่อกี้ นี่ถ้าผมไม่มาช่วยเนี่ยคุณอาจจะโดนทหารพวกนั้นจับตัวไปแล้วนะครับ พวกมันทำอะไรผมไม่ได้หรอก อย่ามั่นใจไปครับ ถ้าคุณโดนจับ ก็เท่ากับว่าคุณโดนเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นให้ความร่วมมือผมเลยครับ คิดซะว่าทำเพื่อท่านชายคณินก็ได้ ลูกของคุณเอง ที่คุณรัก โอ้ย โอ้ย แล้วรู้ไหมข้อความอะไรเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า อย่าจัดงานบางหน้าและเลย นี่ตายแล้วมีประท้วง อำนาจล้นฟ้าจัดการไม่ได้ก็ออกไป คิดว่าทำตามคนงานแล้วจบเหรอการเปลี่ยนแปลงมันต้องใช้เวลา การเปลี่ยนแปลงต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพะยะค่ะ เรื่องมลพิษที่ทำให้คนงานในเหมืองป่วยนี่เป็นเรื่องจริงหรือไม่พะยะค่ะ เหนื่อยอ่ะ ดึกมากแล้ว มาพี่ทำไม นินอยากให้พี่นันวาดรูปนินให้ครับ อาทิตย์หน้าไม่ใช่แค่ยาดมมันต้อง3 ยาดมไม่พอมันต้องเครื่องช่วยชีวิตและเครื่องเติมเลือด ตายแล้วอาทิตย์หน้า ฉันลอยเลย ฉากห้องศิลปะที่เขาพูดไว้ใช่ไหมตายอ่ะไม่เป็นไรในอาทิตย์หน้าโชคดีไม่ใช่อาทิตย์นี้ถ้าอาทิตย์นี้อุปกรณ์ไม่ครบตายก่อนนะฮะโอเค เรารู้สึกว่า EP เนี้ยในบรรดา9 EP นี้เป็น EP ที่ไม่ได้ลงดีแบบไม่ได้ให้ความสำคัญในตัวของแก่นเรื่องหรือทำให้เรื่องเดินมากขนาดนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น EP bridge ก็คือเป็นจุดเป็นตัวเชื่อมเฉยๆระหว่าง8ไปสู่10คือ bridge ยังไงคือมันคือเล่าเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่าโอเคมันมีปัญหานะแต่ขยายมันออกมามากขึ้นเช่นนะครับผมก็คือ EP นี้จะเล่าว่ามีปัญหาเรื่องเหมืองจริงนะแต่ทางอัศวเทวทินเนี่ยปกปิดไว้ไม่ยอมบอกโดยเฉพาะองค์เจ้ามหาชีวิตเนี่ยรู้กระใจเลยรู้ทั้งรู้แต่ไม่ยอมพูดอะไรและก็เลือกที่จะกลบมันเอาไว้โอ้โหเหมือนการเมืองไทยตอนนี้เลยเนาะก็คือไม่สนใจเสียงประชาชนเท่าไหร่แล้วก็ปล่อยให้มันเดินไปแบบนั้นโดยที่ฉันก็ไม่ได้สนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยชอบการที่เหมือนกับว่าเขาไม่ได้แคร์เสียงของประชาชนแม้กระทั่งตอนนี้เขาคุยกับลูกชายเขาเองคือทารินบอกว่าอยากจะคุยเรื่องเหมืองเนาะแต่พ่อไม่รับฟังพ่อไม่สนใจแล้วพ่อก็บอกว่ามันก็เป็นแค่เรื่องปกติ
แค่เสียงคนหยิบมือนึงจะมากระทบอะไรต่อพวกเราอะไรเงี้ยมันแบบมันไม่สามารถจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้นได้หรอกต้องมองไปแค่เสียงประชาชนเนาะที่ไม่ต้องฟังก็ได้แต่พ่อพูดเหมือนกันว่าคุณทารินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณไม่ฟังถ้าพ่อไม่ฟังเสียงประชาชนเลยมันทำให้กลายเป็นว่าทุกอย่างมันจะยิ่งลุกลามแล้วมันเติบโตมากขึ้นเนาะออกดอกผลเพราะตอนนี้เหมือนที่พี่แฮมเดาEPก่อนเลยว่ากลุ่มคนต่อต้านเลยนะคนประท้วงเนี่ยเริ่มใหญ่ตัวใหญ่ขึ้นแล้วทั้งมันมีพนักงานที่เคยทำเหมืองแล้วหนีออกมาแล้วไม่ได้ทำต่อเนาะแล้วก็ติดโรคมารวมถึงคนที่ได้รับควันพิษสารพิษต่างๆด้วยก็เป็นเหล่านักศึกษาก็เข้าจากทุกหัวเมืองเนี่ยก็เข้ามาช่วยร่วมเป็นประท้วงมันประท้วงใหญ่มากในงานลอยประทีปอาทิตย์หน้าเนี่ยก็คิดว่าคงจะเจอประท้วงใหญ่แน่นอนนะซึ่งตรงนี้มันทำให้ตัวของคณินยิ่งไปงัดกับคุณปู่มากยิ่งขึ้นซึ่ง EP นี้ก็เคยเห็นการงัดกันเกิดขึ้นแล้วถูกไหมฮะว่าประเด็นใน EP นี้ก็คือพอมันเกิดเหตุการณ์ที่เริ่มมีความไม่ไว้วางใจกันของสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับอสรเทวทินว่าตกลงอสรเทวทินเนี่ยที่ทำมันเนี่ยมันจริงหรือเปล่าถ้าแล้วเกิดการแบบเชื่อเฉือนกันทางความคิดละกันของระหว่างปู่กับหลานเนาะในมุมของปู่เนี่ยเขาก็จะมองว่าด้วยความที่หัวโบราณและฉันไม่ได้แคร์ใครแต่ฉันเป็นเจ้ามหาชีวิตชื่อมันทำให้คนอีโก้มากขึ้นหรือเปล่าเพราะคำว่าเจ้ามหาชีวิตมันทำให้คนรู้สึกว่าฉันเป็นเจ้าของทุกชีวิตแต่ลืมไปว่าสิ่งที่คุณทำคุณกำลังมองประชาชนหรือคนเป็นผักปลาในประวัติศาสตร์โลกนะครับผมไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่ทำให้ประชาชนเป็นผักปลาแล้วราชวงศ์หรือกษัตริย์หรือสถาบันจะอยู่รอดต่อไปได้ไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีความบาลานซ์กันในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนราษฎรกับตัวของสถาบันอันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเนาะทีนี้เราถามว่ามันจะจุดไปถึงขั้นนั้นได้ไหมเหมือนที่เราคิดว่าเป็นไปได้นะถ้าสมมติประชาชนรู้สึกว่ากษัตริย์หรือผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ได้ฟังเสียงของพวกเขาเลยเนี่ยมันจะยิ่งรุนแรงขึ้นใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นประท้วงครั้งใหญ่ที่อาจจะเกิดความรุนแรงขึ้นก็ได้ถ้าจะใช้อำนาจในการกดหรือสร้างระเบียบหรือรีออเดอร์ใหม่แล้วว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่จะเกิดขึ้นต่อไปเพราะอย่าลืมว่าอำนาจทหารอำนาจของการใช้อำนาจด้านอื่นมันอยู่ในมือของเรากษัตริย์ผู้คนชั้นสูงแล้วก็เจ้ามหาชีวิตมันก็จะกลายเป็นผลเสียของประชาชนซะเองนะซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ตัวของคณินเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาไปสืบสาวราวเรื่องมาในพีนี้จนรู้ว่ามันน่าจะเกี่ยวแหละไม่งั้นมันจะมีคนพิมพ์ออกมาในโซเชียลเต็มไปหมดได้ไงว่ามันนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยก็รู้สึกว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวกับตระกูลตัวเองแต่แค่ยังหาความจริงไม่ได้ก็เลยไปงัดกับปู่ซะจนปู่โกรธไล่ออกมานะครับผมเพราะว่าความคิดไม่เหมือนกันความคิดของตัวของคณินเป็นเด็ก Gen Z ละกันที่มีหัวปฏิวัติหัวสมัยใหม่หัวปฏิรูปที่อยากจะป้องกันเปลี่ยนแปลงทุกอยากจะหาความจริงในเมื่อทุกอย่างมันมีสาเหตุทุกอย่างมันมีการประท้วงเกิดขึ้นมันต้องมีสาเหตุถูกไหมฮะสาเหตุมันคืออะไรแล้วถ้าสาเหตุมันเกิดจากเราจริงๆเราจะได้ดำเนินการแก้ไขไงแต่ถ้าเราไม่แก้ไขแสดงว่าเราปล่อยท็อปิกนี้ต่อไปมันจะทำให้เรากลายเป็นว่าเรายอมรับความจริงโดยปริยายนะซึ่งความคิดของคณินก็ถูกนะฮะผมแต่จะถูกไม่ทั้งหมดเนาะทำไมถึงถูกไม่ทั้งหมดเพราะว่าอย่าลืมว่าการที่คุณตามหาความจริงแล้วคุณสารภาพความจริงแล้วคุณยอมรับความจริงอะไรบางอย่างในฐานะที่มันไม่ได้หมายถึงว่าประชาชนจะยอมอ่อนให้คุณนะหรือเขาจะร้ายกว่าเดิมเราก็ไม่รู้ได้เลยถูกปะการที่คุณไปเฉลยบอกว่าฉันขอโทษจริงๆฉันทำว่าเธอตายเธอคิดว่าประชาชนมองในมุมปกตินะถ้าคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่100%เนี่ยจะยอมรับในสิ่งที่เธอพูดไหมมันก็ต้องมีทั้งคนที่ยอมรับเลยก็ไม่ยอมรับในคำตอบนี้ต้องการมากกว่านี้นั่นแหละสุดท้ายมันไม่พ้นการประท้วงแล้วก็ไม่พ้นการที่จะเกิดการอะไรบางอย่างที่มันใหญ่โตกว่าการแค่เหมือนแบบประท้วงโดยที่แบบที่คณินอยากจะทำก็คือการที่ว่าสอบถามความจริงแล้วลงไปแก้ไขมันถูกนะที่จะสอบถามความจริงแต่ในเกมการเมืองแล้วมันใหญ่กว่านั้นนะฮะเหมือนที่ตัวของเจ้ามหาชีวิตพูดเลยว่าอยากจะเล่นการเมืองหรือเปล่าแล้วคุยกับลูกชายแบบขู่นะว่าถ้าลูกชายไม่อยากเล่นแล้วก็ออกจากเกมนี้ไปเธอแรงมากคือเหมือนอารมณ์ว่าลูกชายถ้าไม่อยากเป็นกษัตริย์ต่อฉันก็ไม่แคร์นะฉันจะรักษาความเป็นอำนาจของตรงนี้ของฉันไว้ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าตัวละครมันถึงแม้คุณจะเห็นใจแต่ในมุมของตัวปู่ของเขาหรือเจ้ามหาชีวิตเนี่ยเขาก็มีความคิดเหมือนกันว่าการที่คุณแก้ตัวอะไรไปมันก็เป็นผลร้ายกับคุณอยู่ดีสู้ไม่แก้ตัวดีกว่าถูกไหมและเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องให้มันปล่อยให้มันลุกคือต่อไปแต่ไม่มีหลักฐานมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเขาก็มองแบบนี้อะไรเงี้ยรวมถึงฉันเป็นเจ้าหมหาชีวิตฉันยังสั่งควบคุมคนได้ฉันก็เลยไม่กลัว
พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงหมดว่าจริงๆแล้วเราควรทำอะไรแต่ในมุมของปู่เนี่ยเจ้าชีวิตเขาก็ค่อนข้างจะเก่งกว่าหลานแหละคือหลานก็มองในมุมว่าเราต้องแก้ไขเราต้องปรับปรุงแต่อย่าลืมว่าทุกๆอย่างมันมีเวลาการจะเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ทันทีแบบพลิกฝ่ามือมันเปลี่ยนแปลงและใช้เวลาเป็นหลักปีแต่ก็คณิงก็บอกอย่างว่าถ้าสมมติคุณไม่เปลี่ยนแปลงแต่วันนี้แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไงมันคือการที่ยอมรับความจริงแต่วันนี้แล้วเดินไปด้วยกันถูกไหมแต่ก็เข้าใจในมุมปู่ว่าในมุมของคนที่เขามีวิชั่นในหัวเก่าเขาอยู่ประสบการณ์มาเธอบริหารประเทศมากี่ปีอาจจะ30-40 ปีเพราะฉะนั้นมันเก่าเกมมันเป็นเท่าอสรพิษแต่เธอเข้าใจปะเขารู้ว่าปัญหาเนี่ยครับบอกเลยว่าไม่จะอีกกี่ปีผ่านไปโลกมนุษย์มันก็จะเจอปัญหาเดิมๆแต่มันผิดหรือมันแปลกไปแค่ตรงดีเทลหรือรายละเอียดเท่านั้นแหละแต่ที่เหลือปัญหามันเป็นปัญหาแบบเดิมรูปแบบเดิมอยู่แล้วมันปู่เขาก็บอกว่าสิ่งนี้เขาจัดการได้มันไม่ได้เป็นอะไรนะครับผมมันไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นรวมถึงการที่คุณจะไปเปลี่ยนแปลงเหมืองทองทันทีทันใดมันทำไม่ได้แล้วถ้าคุณทำทันทีแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายคุณไม่มีเหมืองส่งออกของไม่ส่งออกก็กลับมากระทบต่อเศรษฐกิจในประเทศอยู่ดีแล้วกลายเป็นว่าคุณก็ทำให้ประชาชนในประเทศไม่มีกินระหว่างเลือกว่าไม่มีกินมีใช้นะครับผมครับเลือกการที่ประชาชนประเทศบางส่วนจะตายเพราะฝุ่นควันเธอต้องเลือกอะไรในมุมของกษัตริย์ที่มันต้องเลือกเพราะเขาเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนาะคือกษัตริย์มีอำนาจในการตัดสินใจทั้งหมดไม่ใช่ให้ใครมาขึ้นมาปกครองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความรู้สึกคือเขาก็ต้องมองในมุมของการที่เขาเป็นเจ้าของที่นี่เขาคงไม่ได้อยากเสียมันไปหรอกถูกปะในประเทศนี้ไม่อยากเสียตำแหน่งของเขาไปเพราะฉะนั้นเขามองในมุมของความแบบบาลานซ์มากกว่าว่าเขาควรทำสิ่งนี้ในเวลาไหนถึงจะเหมาะสมกว่าซึ่งพอคณินไปโพร่งแบบนั้นทำให้รู้สึกว่าความคิดเราไม่เหมือนกันละคุณคิดแบบหนึ่งวิชั่นแบบ Gen Z ฉันวิชั่นแบบคนที่เป็นแบบ Baby Boom อะไรเงี้ยมันก็คิดแล้วมันต่างกันอาจจะไม่ใช่ Baby Boom ด้วยอาจจะก่อนนั้นไปอีกอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามาทำให้เห็นถึงความเฉื่อนกันระหว่างความคิดละกันนะฮะใน EP นี้เราเรียกว่า EP ที่เรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมละกันเพราะว่ามันเป็นการเอาท็อปปิกมาขยายต่อว่ามันเกิดกันจริงนะและทะเลาะกันนะรวมถึงการขยายความสัมพันธ์ด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคาวินกับน้องเจก็รู้สึกว่าคาวินจะชอบเจมากขึ้นแต่ก็อาจจะมีการโดนแอบถ่ายแล้วขู่ไว้ว่ากลัวจะมีข่าวเสียหายกันตัวนี้ก็นะครับนิดนึงก็แต่ความสัมพันธ์มันไม่รู้จะเป็นยังไงหรอกแต่ตอนนี้คาวินไม่สนใจแล้วคาวินชอบเจแล้วพอชอบจนแบบว่าไม่ยอมหาเวลาเฉลยว่าจะตกลงแล้วฉันเป็นลูกเจ้าชายนะตอนนี้เจไม่รู้เลยนะไม่รู้ว่าถ้ารู้เมื่อไหร่จะรู้สึกยังไงอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ต้องรอดูว่าเจจะรู้สึกแบบไหนกับอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยก็คือเหตุการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเพทายกับตัวของรามินเขารักกันดี2คนนะเขาเกือบจะได้รางวัลอยู่แล้วเชียวเพทายโดนยิงซะก่อนมีคนมารอบสังหารนะครับผมซึ่งก็สืบไปสืบมากลายเป็นยอมบอกว่าเป็นอาสวะเทวาทินส่งมาล่อสังหารมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าคนที่ล่อสังหารเนี่ยมันแบบมันอาจจะเป็นแค่เกมลวงหรืออะไรบางอย่างก็ได้ที่เจ้ามหาชีวิตส่งมาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าจริงๆหรือเปล่าแต่หรือจะเป็นการที่ถูกส่งมาเพื่อจะฆ่าจริงๆและโดนจับได้แต่ถ้าโดนจับได้จริงเธอคิดว่าเสด็จปู่จะโง่ปล่อยให้มันอยู่ในคุกแบบนี้จับแบบนี้และทรมานจนได้ความจริงออกมาแล้วบอกว่าเป็นฉันหรอไม่หรอกเราว่ามันอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีมากกว่านั้นก็ได้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เริ่มเพราะอย่างว่าไม่เคยไว้ใจใครเลยอาจจะไม่ไว้ใจมีนานาคารินด้วยเช่นกันเลยเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันเป็นการจงใจมากกว่าแล้วก็เป็นการท้าไปที่เจ้ามหาชีวิตหรือเจ้ามหาชีวิตทำเองก็ได้แต่ก็รู้สึกว่าใครรู้สึกว่าตัวของเจ้ามหาชีวิตถ้าทำเองจริงๆมันคงแบบไม่บังงัดกับองค์ชายรัชตะตอนกินข้าวได้แบบถึงใจแบบนั้นหรอกเป็นการแบบวัดเชิงกันมากว่าตกลงใครกันแน่ที่เป็นตัวเริ่มใครกันแน่ที่เป็นตัวเปิดอะไรเงี้ยแต่ก็องค์เจ้ามหาชีวิตก็ใช้ความผู้ใหญ่ของตัวเองเนาะตั้งคำถามกลับไปว่าอ้าวถ้าเธอคิดแบบนี้หมายถึงว่าเธอไม่ไว้ใจเราหรอแล้วที่เราส่งคนไปปกป้องลูกชายเจ้านะเธอเข้าใจปะมันจะมีความรู้สึกแบบตัวคนที่ส่งไปเขาคิดเองหรือเปล่าว่าต้องทำแบบนี้หรือฉันสั่งมาแล้วถ้าฉันสั่งมาฉันจะได้ประโยชน์อะไรจากจุดนี้มันจะมีคำถามแบบต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าการที่ถ้าสมมุติว่าตัวขององค์เจ้ามหาชีวิตไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นที่จะต้องรอบฆ่าเด็กๆเหล่านี้ไปรอบฆ่ารอบหลังๆยังทันเลยมันต้องรอบฆ่ารอบแรกๆถูกไหมเราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันโดนใส่ร้ายกันอยู่หรือเปล่าตรงนี้แหละโอ้โหว่ามันซับซ้อนมากๆนะพูดไม่ถูกคือเรารู้สึกว่าความที่องค์เจ้ามหาชีวิตทำแบบนั้นจริงๆโดยที่ไม่ได้แคร์เด็กเลยเนี่ย
พวกน้องพวกหลานชายตัวเองหรือหลานๆเนี่ยเรารู้สึกคือมันน่าจะเกินไปนิดนึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาว่ะอยู่ดีก็มันจะมารอบฆ่ากันเอาตอนดื้อๆแบบนี้ไงมันดูแบบจงใจมากๆที่จะให้แบบทุกคนเกลียดอัศวเทวทินในเวลานี้อย่าลืมนะครับสงครามข่าวว่าน่ากลัวแล้วสงครามปั่นหัวน่ากลัวกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเลยคิดว่าตอนเนี้ยแต่ละคนมันจะเหมือนมีธงของตัวเองว่าจะต้องเข้าข้างฝั่งใครเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยอัศวเทวทินกลายเป็นหมาหัวเน่าที่ทุกคนจะลุมโจมตีลุมถึงได้อัศวเทวทินก็อยู่อัศวเทวทินเลยอยู่ภาวะที่ต้องปกป้องตัวเองนะครับผมเหนื่อยนะแต่ว่าบทนี้คือยากมากแต่ต้องชมเลยว่าซีนูนิวเล่นกันดีเนาะนูนิวเล่นกับแบบบทผู้ใหญ่ดีมากเล่นกับอันหนิงคือแบบโอ้โหสุดยอดคือเถียงจนขนลุกอะเธอเข้าใจปะเล่นดีมากจริงโอเครู้สึกว่าเรื่องราว EP นี้มันจะประมาณนี้ถ้าให้เล่าได้นะมันจะเป็นแค่ช่วงของการเปลี่ยนผ่านหรือบริดอะไรสักอย่างเฉยๆนะต้องรอดูสัปดาห์หน้าอันนี้แหละของจริงเพราะมันจะกลายเป็นว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างและปู่จะยอมให้คุณทำอะไรได้บ้างคุณจะเจอกับอะไรบ้างตรงนี้คือแบบเรารู้สึกว่าคนที่ร้ายที่สุดอ่ะมันไม่ใช่แค่ปู่หรอกมันทุกคนนั่นแหละที่ร้ายที่สุดแล้วทุกคนแบบทันไว้ใจใครไม่ได้เลยนะฮะงานนี้ส่วนทัศน์ด้านในกลับมาแล้วนะครับผมสุดท้ายก็คือได้กลับมาอยู่โดยมีความช่วยเหลือจากทางตัวของเวทิตไหมจำชื่อไม่ได้ขอโทษนะครับผมก็คือเป็นเพื่อนของคุณชรันนั่นแหละเป็นคนจัดการจัดแจงให้ตัวของทัศน์ด้านในมาแต่ทัศน์ด้านในได้รับเมสเซจหนึ่งแล้วไม่รู้เมสเซจนั้นคืออะไรต้องรอติดตามต่อสัปดาห์หน้าแต่ก็รู้สึกว่าการทัศน์ด้านในก็เกือบโดนฆ่าเหมือนกันซึ่งคนที่ส่งมาฆ่าก็จะเป็นเจ้าหาชีวิตอีกเหมือนกันเธอมันรู้สึกมันมีความลับเยอะจังเลยเนาะบ้านนี้อัศวเทวทินเนี่ยเรารู้สึกว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแหละต้องรอดูแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะบางทีเดาแผนของปู่ไม่ออกไงแต่เราสึกว่าภาพตีมใหญ่ยังเหมือนกับที่เราพูดนะคือมีนานาครินเริ่มต้นและประท้วงแล้วก็จนกลายเป็นประท้วงใหญ่โตจนแบบว่ารับมือไม่อยู่นะครับผมแต่ก็ยังเชื่ออยู่ว่าการทำแบบนั้นมันต้องเหมือนกับแบบมันต้องมีเชื้อไฟอีกสักนิดนึงอะซึ่งตัวเล่นเชื้อไฟเรายังไม่ไว้ใจคนอื่นเลยนะแล้วก็ยังไม่ไว้ใจมีนานาครินด้วยเพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้เก็บแรงไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้หวานมากแค่กระซิบข้างหูเก็บแรงไว้ EP หน้าอันนั้นแหละของจริงนะเครื่องช่วยหายใจยังต้องมาฉีดยาดมต้องเข้านะครับผมอันนั้นรอดูเลยวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับติดตามที่สื่อของทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย